กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักที่ราชสำนักได้จัดให้มีการอบรมแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างข้าราชการด้วยกันมือปราบผู้หนึ่งได้เล่าถึงวีรกรรมเมื่อครั้งอดีตของเขาให้ทุกคนฟังครั้งหนึ่งข้าได้ไล่ล่าโจรป่าจนไปถึงที่เปลี่ยวแห่งหนึ่งเจ้าโจรป่ามีวรยุทธ์พอตัวและวันนั้นมันมีพรรคพวกซุ่มอยู่อีกคนจึงกลายเป็น2 คนรุมฆ่าเพียงคนเดียวด้วยที่พวกมันมีเยอะกว่าข้าจึงเสียเปรียบและเกือบจะเอาชีวิตมิรอดแล้วครั้งนั้นท่านเอาชนะพวกโจรป่าได้อย่างไรอย่างนั้นหรือด้วยความที่ข้าตกเป็นรองข้าจึงแซงทำเป็นเพลี่ยงพล้ำหนีลงไปในแม่น้ำพอพวกมันไล่ตามข้าไปข้าก็รีบกระโดดขึ้นไปบนฝั่งเมื่อนั้นข้าก็ได้เปรียบทางชัยภูมิเพราะอยู่ในที่สูงกว่าและมีน้ำเป็นตัวลดทอนความเร็วข้าจึงอาศัยจังหวะนี้จัดการกับพวกโจรให้หมอบราบได้ในพริบตาท่านใช้เคล็ดวิชาชัยภูมิที่เป็นต่อสร้างความได้เปรียบนั่นเองถูกต้องแล้วเยี่ยมยุทธเยี่ยมยุทธเฉินกุ้ยเซียงซึ่งวันนั้นได้มาพูดคุยธุระกับเสนาบดีและกำลังจะเดินทางกลับเมื่อเห็นกิจกรรมที่พวกข้าราชการทำก็ได้เอ่ยชื่นชมกับเสนาบดีว่าท่านเสนาบดีช่างโชคดีที่มีข้าราชการที่มีความสามารถซ้ำยังมีความสมัครสมานสามัคคีกันเป็นอย่างดีข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันชัยภูมิที่เป็นต่อมือปราบนั้นแม้จะมีวรยุทธ์เป็นเลิศเชี่ยวชาญสมรภูมิการต่อสู้แต่ในสมรภูมิแห่งการเจรจาต่อรองกลับอ่อนด้อยไม่เป็นท่าทุกครั้งที่มีการเจรจาต่อรองก็มักจะประหม่าเกรงใจเรื่องที่ควรพูดก็ไม่พูดที่ไม่ควรพูดกลับพูดเป็นแบบนี้อยู่ประจำเท่าแก่รถม้าคันนี้ท่านลดราคาให้ข้าได้สักเท่าไหร่เห็นว่าท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงรถม้าคันนี้ข้าลดให้ท่านพิเศษเลยก็แล้วกันจาก 1,000 ตำลึงลดเหลือ900 ตำลึงก็พอราคานี้สำหรับท่านเพียงคนเดียวเลยนะลดให้ข้าเพียงคนเดียวเลยอย่างนั้นหรือเช่นนั้นข้าตกลงเอาคันนี้แหละขอบคุณท่านมือปราบดีจังเลยได้ของถูกลงตั้ง100 ตำลึงแน่แต่เมื่อมือปราบเอารถม้าออกมาที่ตลาดและจอดใกล้ๆคนที่มีรถม้าแบบเดียวกันก็ได้ยินเจ้าของรถม้าคุยกันว่านี่เจ้ารู้ไหมรถม้าคันนี้ข้าได้มาถูกมากเลยที่แรกคนขายจะลดให้เหลือ900 ตำลึงข้าเลยลองต่อ800 ตำลึงที่แรกก็ไม่ยอมลดให้แต่พอข้าบอกว่าไม่เอาจะเดินออกจากร้านเท่านั้นแหละยอมลดให้ข้า800 ตำลึงเลยโอ้โหพวกท่านซื้อรถม้าคันนี้ได้แค่800 ตำลึงเองอย่างนั้นหรือข้าซื้อได้ตั้ง900 ตำลึงแน่อ้าวเหตุใดท่านไม่ต่อรองลงหน่อยล่ะก็เขาบอกว่าลดให้พิเศษสำหรับข้าเพียงคนเดียวแล้วน่ะสิข้าก็เลยไม่กล้าต่อรองอีกอ้าวท่านมือปราบของที่ต่อรองได้ราคาที่คนขายบอกมาเป็นราคาที่กักไว้อยู่แล้วยังไงก็ต้องลดได้อีกได้มากได้น้อยก็อีกเรื่องวันต่อมากลับบ้านไปกินผลไม้ที่ซื้อไว้ดีกว่าเดี๋ยวจะเน่าเสียกินไม่ทันเร่เข้ามาผลไม้หวานๆช่ำๆมาชิมดูก่อนได้มีซื้อมีหามีว่าอะไรถ้าทางน่ากินจังไหนข้าขอลองสักชิ้นสิเชิญเลยครับงำอร่อยดีจริงๆด้วยเช่นนั้นจะรับกี่ผลดีล่ะครับท่านมือปราบเช่นนั้นเอาให้ข้าสัก2 ผลก็แล้วกันได้ครับขอบคุณที่อุดหนุนโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อหรอกแต่พอได้ลองชิมแล้วก็เกรงใจเลยซื้อกลับมาอีกจนได้ของเก่าอยู่บ้านก็ยังกินไม่หมดแล้วคราวนี้จะกินทันไหมล่ะเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งเสนาบดีได้มอบหมายให้มือปราบทำการเจรจาจัดซื้ออาวุธชนิดใหม่จากพ่อค้าชาวต่างชาติมือปราบมีพ่อค้าชาวต่างชาติติดต่ออยากขายอาวุธให้แก่เราเห็นว่าเจ้ามีความเชี่ยวชาญด้านอาวุธดีที่สุดในราชสำนักฝากช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ทีนะอย่าให้ถูกเอาเปรียบได้ล่ะได้ครับมือปราบรับมอบภารกิจอย่างแข็งขันทั้งที่ในจิตใจหวั่นวิตกเป็นอย่างมาก
ข้าจะทำอย่างไรดีนะเรื่องอาวุธข้าพอมั่นใจแต่เรื่องการเจรจาต่อรองนี่สิมิเคยสำเร็จเป็นที่น่าพอใจเลยสักทีพลันมือปราบก็คิดขึ้นมาได้ว่าเคยเห็นพวกบัณฑิตเมื่อยามมีปัญหาคิดมีตกก็มักไปขอคำชี้แนะจากท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงที่เขาปัญญายุทธอยู่เป็นประจำเห็นทีว่าเราคงต้องไปลองขอคำชี้แนะจากท่านนักพรตดูสักหน่อยแล้วบางทีท่านอาจชี้หนทางสว่างให้แก่เราได้เมื่อคิดได้ดังนั้นวันต่อมามือปราบจึงได้เดินทางไปยังเขาปัญญายุทธโดยพลันเมื่อไปถึงเขาปัญญายุทธคารวะท่านนักพรตมาหาข้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรืออาจารย์เฉินข้าได้รับภารกิจให้เจรจางานใหญ่งานหนึ่งเกี่ยวกับการจัดซื้ออาวุธท่านมือปราบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธเป็นอย่างดียังติดขัดประการใดอีกอย่างนั้นหรือแต่ข้ามิมีความสามารถในด้านการเจรจาต่อรองเลยพอจะมีวิธีทำให้เราเจรจาต่อรองเก่งๆได้หรือไม่การเจรจาต่อรองต้องอาศัยทักษะการโน้มน้าวจิตใจซึ่งยากที่จะบอกสอนกันได้โดยง่ายต้องอาศัยการฝึกปรือและการสั่งสมประสบการณ์เช่นเดียวกับการฝึกวรยุทธ์ข้าเองก็คิดเห็นเช่นนั้นอยู่เหมือนกันเช่นนั้นศึกครั้งนี้ข้าคงต้องเพลียงพล้ำเป็นแน่ท่านมือปราบเป็นผู้เยี่ยมยุทธข้าเคยได้ยินท่านเคยพูดถึงกลยุทธ์ที่ช่วยให้เราที่แม้เป็นรองก็สามารถพลิกกลับมาเป็นต่อได้อยู่มิใช่หรือชัยภูมิที่เป็นต่ออย่างนั้นหรือครับถูกต้องแล้วความเก่งกาจย่อมต้องอาศัยการฝึกปรือแต่หากวันนี้เรายังมิเก่งพอก็ต้องใช้ชัยภูมิที่เป็นต่อแต่ว่าข้าเคยเห็นแต่คนใช้เคล็ดวิชานี้ในการศึกแล้วมันเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองด้วยอย่างนั้นหรือเคล็ดวิชาชัยภูมิที่เป็นต่อคือการใช้สภาพแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ช่วยเสริมกำลังให้เราและลดกำลังคู่ต่อสู้ทำให้เพิ่มโอกาสที่จะสำเร็จวิชานี้สามารถใช้ได้กับทุกเรื่องนั่นแหละใช้ชัยภูมิทำให้เราเป็นต่อเพิ่มกำลังให้เราลดกำลังคู่ต่อสู้ข้าพอจะนึกออกแล้วเมื่อได้รับคำชี้แนะแล้วมือปราบก็ขอตัวลากลับวันนี้ท่านทำให้ข้าพัฒนาทักษะยุทธเพิ่มขึ้นอีกขั้นข้าว่าข้าพอที่จะเห็นหนทางแล้วแหละขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะปัญญายุทธของท่านสูงส่งสมคำร่ำลือและเมื่อการเจรจามาถึงมือปราบก็สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างลุล่วงด้วยดีการเจรจาเป็นที่น่าพอใจของทุกฝ่ายเจ้าทำได้ดีมากมินึกเลยว่านอกจากเจ้าจะมีวรยุทธ์สูงส่งแล้วการเจรจาก็มิยิ่งย่อนมือปราบรู้สึกเบิกบานใจเป็นอย่างมากหลังเลิกงานเขาได้เดินไปที่ตลาดเหมือนอย่างเคยบังเอิญได้เดินผ่านชายอ้วนกับเด็กชายคนหนึ่งข้าอยากลดความอ้วนแต่หากห้ามใจมิให้กินมิได้สักทีข้าหิวข้าก็เหมือนกันอยากอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบแต่ก็เผลอไผลไปเล่นของเล่นทุกทีเพราะเราจิตใจมิเข้มแข็งพอก็เลยล้มเหลวทุกทีท่านมือปราบได้ข่าวว่าท่านเจรจาการใหญ่ได้ลุล่วงเป็นอย่างดีเลยอย่างนั้นหรือใช่แล้วไหนคนเขาพูดกันว่าท่านเจรจามิค่อยเก่งมิใช่หรือข้าก็ใช้เคล็ดวิชาชัยภูมิที่เป็นต่อนะสิเคล็ดวิชาชัยภูมิที่เป็นต่อเป็นอย่างไรอย่างนั้นหรือท่านมือปราบเราก็ต้องทำให้สภาพแวดล้อมเพื่อให้เราแข็งแกร่งขึ้นและทำให้คู่ต่อสู้อ่อนแรงลงนะสิหาหนทางที่เพิ่มความคล่องตัวให้แก่เราและเพิ่มอุปสรรคให้ศัตรูเท่านี้โอกาสที่เราจะชนะก็สูงขึ้นฟังดูงงแต่คิดว่าน่าจะเข้าใจเช่นนั้นข้าจะลองเอาไปปฏิบัติกับตนเองดูบ้างข้าด้วยและแล้วทั้งสองก็ได้ลองใช้เคล็ดวิชาชัยภูมิที่เป็นต่อกับปัญหาของพวกเขาทางด้านของชายอ้วนเขาพยายามที่จะอดอาหารเพื่อลดความอ้วนแต่ก็ไม่เคยทำได้สำเร็จสักทีการอดอาหารเนี่ยตอนที่อิ่มก็ไม่ยากหรอกจิตใจยังเข้มแข็งแต่พอหิวทีไรก็ตะบะแตกทุกทีชายอ้วนจึงเลิกซื้ออาหารมาตุนไว้ในบ้านเพื่อที่เวลาอยากกินจะได้ยากขึ้นต้องเดินออกไปซื้อเท่านั้นทำให้หักห้ามใจได้ง่ายขึ้น
โอ้หิวจังเลยแต่ว่าขี้เกียจเดินออกไปซื้อไม่กินดีกว่าและเวลาไปไหนมาไหนก็หลีกเลี่ยงไม่เดินผ่านตลาดซึ่งเมื่อเห็นอาหารแล้วเขามักจะอดใจไม่ไหวทุกทีเวลาเห็นของกินอร่อยล่อตาล่อใจจากที่ตั้งใจไว้ว่าจะไม่กินสุดท้ายก็หาเหตุผลสารพัดมาอ้างให้กินจนได้แต่พอไม่เห็นก็จะได้ไม่ต้องคิดไปคิดอย่างอื่นแทนทำให้ลืมเรื่องกินไปได้ส่วนทางด้านของเด็กชายเขามักจะขี้เกียจอ่านหนังสือและเผลอใจไปเล่นของเล่นแทนอยู่เป็นประจำอ่านหนังสือเนี่ยตอนเริ่มมันยากเสียจริงๆเวลาจะอ่านหนังสือทีไรข้าต้องอึดอัดยืดยาดทุกทีกว่าจะทำใจอ่านได้แต่พอได้อ่านสักหน้าแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจอ่านต่อไปอีกหลายๆหน้าได้สบายข้าเอาหนังสือมากางหน้าที่จะอ่านไว้ตลอดเลยดีกว่าทำให้โอกาสที่จะอ่านนั้นง่ายขึ้นแค่เหลือบตาไปก็อ่านได้แล้วส่วนพวกของเล่นต้องเอาไปซ่อนไว้ไกลๆเวลาอยากเล่นต้องเดินไปหยิบไกลๆแค่นึกก็ขี้เกียจจะเล่นแล้วและแล้วทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีพวกเขาสามารถเอาชนะจิตใจของตนเองและทำในสิ่งที่มุ่งมั่นไว้ได้สำเร็จอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเป็นอย่างไรบ้างเคล็ดวิชาชัยภูมิที่เป็นต่อช่วยให้พวกเจ้าสำเร็จได้หรือไม่ยอดเยี่ยมจริงๆท่านมือปราบจากที่เป็นคนจิตใจมีเข้มแข็งเดี๋ยวนี้ข้ากลับหักห้ามใจได้ดีขึ้นอย่างมิน่าเชื่อเลยดูสิเดี๋ยวนี้ข้าหุ่นดีขึ้นหน่อยแล้วข้าก็เหมือนกันจากที่เป็นคนขี้เกียจทำอะไรก็อึดอัดยืดยาดเดี๋ยวนี้รู้สึกขยันขึ้นเป็นกองเลยแต่ว่าเรื่องของพวกข้ามันก็เรื่องง่ายๆแค่เอาชนะจิตใจตนเองแต่เรื่องของท่านที่เอาชนะการเจรจาต่อรองในครั้งนั้นข้าอยากรู้จังเลยว่าท่านทำได้อย่างไรอย่างนั้นหรือใช่ข้าก็อยากรู้ปกติเวลาข้าออกไปเจรจาข้างนอกข้ามักจะประมาสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมิค่อยมีสมาธิจะคิดอ่านใครพูดอะไรก็มักจะอตามไปหมดแต่มีอยู่สถานที่หนึ่งที่เวลาข้าอยู่แล้วจะรู้สึกฮึกเหิมและมีพลังอย่างมากข้าก็เลยเลือกใช้สถานที่นี้ในการเจรจาน่ะสิสถานที่ไหนอย่างนั้นหรือวันที่ทำการเจรจาท่านมือปราบที่นี่นะหรือที่ท่านจะใช้สอบสวนเจรจาตกลงการค้ากันถูกต้องแล้วหวังว่าท่านคงจะมีขัดข้องอะไรไม่มีปัญหาว่าแต่ท่านต้องการข้อเสนออะไรบ้างก็บอกมาได้เลยข้าจะจัดการให้ทุกอย่างจะได้พ้นโทษสำเร็จลุล่วงกันเร็วๆดุจดังสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาโอ้โหชัยภูมิที่เป็นต่ออย่างจริงแท้ปัญญายุทธจากเรื่องนี้อันความสำเร็จนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จได้บางครั้งก็มีปัญหาและอุปสรรคที่ยากที่จะเอาชนะแต่เราสามารถทำให้ง่ายขึ้นและเพิ่มโอกาสแห่งความสำเร็จได้ด้วยการวางแผนที่ดีสร้างสิ่งแวดล้อมให้เอื้ออำนวยต่อความสำเร็จและยากที่จะล้มเหลวเช่นหาวิธีการที่เพิ่มความคล่องตัวป้องกันความผิดพลาดหรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อยเช่นการเลือกสถานที่บรรยากาศรูปแบบการสื่อสารที่เราคุ้นเคยก็จะช่วยลดความตึงเครียดทำให้เรามีสมาธิและกำลังใจสามารถใช้ความคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธอยู่มาวันหนึ่งขณะที่มือปราบเดินสำรวจตรวจตาบ้านเมืองตามปกติอยู่นั้นเขาก็ได้เจอกับชายอ้วนนั่งกินอาหารอยู่ไหนเจ้าว่ากำลังลดความอ้วนอยู่ไม่ใช่หรือใช่แต่ข้าอดใจไม่ไหวอีกแล้วนะสิไหนว่าเจ้าใช้เคล็ดวิชาชัยภูมิที่เป็นต่อเลยไม่เอาอาหารมาตุนไว้ในบ้านแล้วไม่ใช่หรือข้าก็ไม่ได้เอาอาหารมาตุนไว้ในบ้านแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ง่ายเหมือนก่อนแล้วนะสิ
บะหมี่เกี๊ยวเลี้ยวเข้าซอยมาแล้วครับโอเลี้ยงโอยั่วก็มีอมยิ้มหวานหลากสีจ้าถั่วครับถั่วปัญญาหยุดชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง